ดูเป็นสำนักงานกฎหมายที่ดูเถื่อนที่สุดตั้งแต่ฉันเป็นอัยการมา คุณนักสืบถ้ามีอะไรน่าสงสัยจับได้เลยนะครับ คนคุ้นเคยทั้งนั้นเลยครับนี่มันรวมตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับ กาแฟแก้วเดียวจะซื้อใจคนอย่างอายการบรรทัดเหล็กได้ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้นายใช้เป็นเครื่องมือหรอกนะแต่แค่ติดใจเรื่องระบบความยุติธรรมของเมืองแห่งกฎหมายนิดๆหน่อย